บทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ hypothesis หรือสมมติฐานกันค่ะสมมติฐานในงานวิจัยคืออะไรประกอบด้วยอะไรได้บ้างมีวิธีการเขียนอย่างไรเพื่อให้สมมติฐานของเราใช้งานได้จริงและมีความแข็งแรงค่ะสมมติฐานที่ดีควรมีการคาดคะเนการและการอธิบายความถึงการคาดคะเนนั้นบนพื้นฐานของหลักฐานที่ได้มาจากการศึกษาค้นคว้าตั้งแต่แรกเริ่มทำงานวิจัยกันการคาดคะเนการนี้ถูกตั้งขึ้นมาจากคำถามของงานวิจัยหรือ research question นั่นเองนะคะและเกิดจากการศึกษาค้นคว้าทฤษฎีตำราต่างๆแต่ข้อคำถามเหล่านี้รอการพิสูจน์รอการตรวจสอบอยู่ค่ะสมมุติฐานไม่ใช่คำถามนะคะสมมุติฐานเป็นข้อเขียนเชิงคาดคะเนมีเนื้อหาที่น่าสนใจเหมาะที่จะนำไปศึกษาต่อดังนั้นสมมุติฐานที่นักวิจัยหรือผู้เขียนตั้งขึ้นมาจะต้องสามารถนำไปศึกษาค้นคว้าได้ทดลองได้สังเกตการณ์ได้และวัดประเมินผลได้ด้วยค่ะการวิจัยเชิงทดลองและการวิจัยเชิงความสัมพันธ์มักจะมีการตั้งสมมติฐานโดยจะอธิบายความสัมพันธ์ของตัวแปรอิสระและตัวแปรตามซึ่งครูจะไม่ขอลงรายละเอียดตรงจุดนี้นะคะแต่จะแนะนำให้ผู้เรียนได้เข้าไปศึกษาในคอร์สวิจัยกันด้วยค่ะวิธีการเขียนสมมติฐานให้ถูกต้องใช้งานได้จริงและมีความแข็งแรงทำได้โดยไม่ยากเลยค่ะข้อที่ 1 ผู้เขียนควรจะเริ่มต้นกันด้วย research question หรือปัญหาการวิจัยที่เราต้องการจะรู้และอยากจะศึกษาเมื่อได้คำถามมาเราก็ต้องเข้าไปค้นคว้าดูทฤษฎีและงานเขียนต่างๆที่เกี่ยวข้องหลังจากนั้นเราถึงประมวลองค์ความรู้ทั้งหมดเพื่อทำการตั้งสมมติฐานค่ะโดยเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามค่ะข้อที่ 2 สิ่งที่ต้องระวังและจดจำไว้ก็คือ research question ที่เราตั้งไว้สำหรับงานวิจัยต้องมีเนื้อหาที่สามารถทำการศึกษาค้นคว้าได้วัดประเมินผลได้และทดสอบได้ด้วยนะคะข้อที่ 3 นักวิจัยหลายท่านมักนิยมสร้างกรอบแนวความคิดหรือ conceptual framework โดยแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในงานวิจัยข้อที่ 4 ดังนั้นในการสร้างสมมุติฐานของผู้วิจัยต้องมีการใช้คำและรูปประโยคที่สั้นกระชับและชัดเจนเพื่อบอกถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆประชากรกลุ่มที่จะใช้ในการศึกษางานวิจัยและการคาดคะเนถึงผลที่คาดว่าจะได้รับเมื่องานวิจัยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะข้อที่ 5 สมมุติฐานในงานวิจัยที่เราคุ้นเคยกันจะเขียนโดยใช้ตัวย่อ H1 หรือ HA ก็ได้ค่ะรูปแบบโครงสร้างประโยคที่เราจะใช้มักจะมีอยู่3รูปแบบง่ายๆด้วยกันคือประโยค if then ประโยคสมมุติฐานที่ใช้ if A then B โดยจะให้ A เป็นตัวแปรอิสระตั้งอยู่ในวลีแรกและตัวแปรตามเป็น B ตั้งอยู่ในวลีที่2ที่ตามมาในประโยคค่ะโครงสร้างประโยคสมมุติฐานแบบที่2คือการคาดการณ์ถึงผลกระทบโดยตรงต่อสัมพันธภาพระหว่างตัวแปรแต่ละตัวค่ะเช่น A will have a positive หรือ will have a negative effects on B กล่าวคือ A เป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้นนะคะว่ามีผลกระทบทางบวกหรือมีผลกระทบทางลบต่อ B ซึ่งเป็นตัวแปรตามค่ะและรูปแบบโครงสร้างประโยคสมมุติฐานแบบที่3เป็นการคาดการณ์เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างทั้ง2กลุ่มเช่น A will have a better than B A ก็เป็นตัวแปรต้นจะมีอะไร
ในเรื่องใดที่ดีกว่า B เป็นต้นค่ะ ข้อที่6 null hypothesis คือสมมุติฐานว่างหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือสมมุติฐานหลักค่ะสมมุติฐาน null hypothesis นี้มักจะเขียนด้วยตัวย่อ H O หรือ H ศูนย์ตัวเล็กนะคะจะถูกนำมาใช้ในงานวิจัยเมื่อกลุ่มที่ใช้ในการศึกษาไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันหรือไม่มีความแตกต่างระหว่าง2ปรากฏการณ์ที่ผู้วิจัยกำลังศึกษาอยู่ค่ะส่วนรายละเอียดเนื้อหาทางด้านสถิติครูขอให้ผู้เรียนไปดูในคอร์สวิชาสถิติกันอีกทีด้วยนะคะตัวอย่างการเขียนสมมุติฐานปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้ผู้คนตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับผลกระทบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาของผู้คนทั่วโลกค่ะแม้กระทั่งประเทศมหาอำนาจเช่นสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหาเช่นกันค่ะสมมุติฐานที่เราสามารถตั้งได้จากปัญหาในวิกฤตการณ์ครั้งนี้อาจเป็นดังนี้นะคะ If COVID-19 returns and the US government refuses to implement lockdown measures, then unemployment rate will double, while the preferences for precautionary saving will increase. สมมุติฐานของเราแสดงสัมพันธภาพระหว่างตัวแปรใดบ้างคะหากเราดูโครงสร้างประโยคสมมุติฐานแบบ if A then B เราก็จะทราบว่าตัวแปรต้นของเราตามหลังตัวเชื่อม if และตัวแปรตามของเราตามหลังตัวเชื่อม then ค่ะตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระของเราก็คือการที่สหรัฐอเมริกาปฏิเสธการปิดเมืองในกรณีที่เกิดการระบาดระลอกที่2ของเชื้อโควิด -19 ส่วนตัวแปรตามของเราคืออัตราการตกงานที่สูงขึ้นถึง2เท่าตัวและการออมเงินของผู้คนที่จะสูงขึ้นด้วยผู้วิจัยต้องการจะพิสูจน์สมมุติฐานที่ว่าอัตราการตกงานของชาวสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าตัวจริงหรือไม่และการออมเงินเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นตามด้วยจริงหรือไม่เห็นไหมคะว่าการสร้างสมมุติฐานไม่จำเป็นต้องทำให้ซับซ้อนเลยเพียงแค่ยึดรูปแบบโครงสร้างภาษาอังกฤษง่ายๆนี้ผู้เรียนทุกคนก็สามารถเขียน hypothesis กันได้แล้วค่ะ